ายุเขาครับมื้อนี้ฝนกระตกลงมาช่วงนี้กระตกอยู่ครับเดี๋ยวภาพสีลงไปยามลีครับตอนนี้กับฝนตกอยู่เลยครับเขานี่ก็กำลังออกห่วงครับนี่อันนี้เป็นเขาเจ้าเนาะครับเนาะกำลังออกห่วงฝนกำลังตกพอดีแล้วครับพายุเขาโอ้น้ำเต็มให้หน้าเลยครับนี่จากที่น้ำบ่มีครับนี่น้ำเต็มเลยพายุเขาเมื่อคืนนี่ตกแห้งคักครับนี่นี่แหละครับตอนนี้ฝนกำลังตกครับอันนี้เป็นเขากอขอนะครับเนาะนี่ยังบอออกห่วงเลยครับนี่ขยับขึ้นมาทางนี้ก็เป็นข้าวเจ้าครับข้าวเจ้านี่ก็ออกห่วงแล้วครับนี่แหละครับประมาณต้นเดือนพฤศจิกากับจะเกี่ยวครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งครับกระสิเขาอีกหลายมืออยู่ครับพายุนี่เห็นเขาบอกห้อยป่าลงครับนี่ปลาสิเขาซ้านี่แหละครับนี่ได้บ่โอ้มีแต่ปูกับปลาแบบเปิด
เสียงน้ำพี่น้องอุ้ยป่าพุ่นเห็นไหมครับป่าอู้พุ่นป่าครับพุ่นให้เบิ้งเลยครับนี่ปลาคอครับพุ่นป่ามันจะลงครับดูเห็นไหมครับนนท์ป่าเพราะว่ามันหนาป่าลงหรอครับเนาะฝนอาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้วครับเทือสุดท้ายแล้วครับที่ซกเนี่ยโอ้ยป่าครับป่าซอป่ามันมาคุณนะครับคุณนี่ครับป่าครับคุณล่ะครับปลามันจ้องแล้วเดี๋ยวเข้ามาหยามลงแล้วครับเนาะต่อไปโอ้ปูครับปูเดี๋ยวเขาสิลงไปบนครับโอ้จังมืดโอ้ดูสิครับเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวให้เบิ้งแล้วนะครับเนาะป่ามันจ้องเขาลงนะครับนะเดี๋ยวเข้ามาหยามเบิ้งครับป่ามันขนาดไหนครับป่ามันกระโล่งยังไม่ค่อยดีเพราะอะไรนะครับเนาะเพราะว่ามันก็ยังมืดอยู่ครับมืดครึ้มอยู่ไม่รู้ว่าฝนที่ตกลงมาอีกอยู่ครับแต่ว่ามันแดดออกแล้วนี่น้ำเขาดีแบบนี้นี่ครับน้ำเขาตรงแบบนี้นี่ป่ามันดีเขาดีครับแต่อันนี้มันรู้ว่าฝนสีมาอีกครับอายุสีมาอีกมันก็ยังบ่เขาก็เลยครับ
มีอยู่ครับอายุทั้งปลาทั้งปูใส่กระสอบด้วยครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับป่าเบิ่งป่าที่เขาหยามมาได้ล้างมือทั้งป่าทั้งปูแล้วครับนี่นี่นะครับปูออกนี่ครับทั้งป่าทั้งปูว้าย